ดเจ้าหนาวละเดบ้านเฮาอยู่ไหนห้องเศร้าผู้เฒ่าเพิ่นโทรมาบอกทำอะไรกันคิดฮอดเดอยากสิกลับไปอยู่บ้านนอกในเมืองบางกอกมันมีแต่ความวุ่นวาย เร็วเร็วในเมืองหลวงมีแต่การแข่งขันถ้าแน่เด้อความฝันอีกบ่นานสิกลับ